Facebook Business Suite 101สร้างโพสต์รับสมัครงานบนสมาร์ทโฟนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมินวา IT 25 ชั่วโมงผมไผ่นะครับคลิปนี้นะครับจะมาสอนวิธีการสร้างโพสต์นะครับรับสมัครงานบนมือถือของเรานั่นเองนะฮะเพื่อนๆสามารถกดตัวไอขวามือบนของคลิปนี้นะครับจะมีเพลย์ลิสต์นะสอนนะวิดีโอนะมากมายหลายซีรีส์นะครับ400 ตอนบวกนะฮะสามารถเข้าไปชมกันได้นะครับโอเคก็เปิดนะครับหน้าโปรแกรมนะครับไว้แบบนี้ได้เลยนะครับจากนั้นกดที่ขวามือด้านล่างสุดนะครับจะเป็นปุ่มสี่เหลี่ยมนะครับหรือจุด9 จุดนะครับกดเข้าไปนะครับก็จะมีป๊อปอัพแบบนี้ขึ้นมาให้เรากดคำว่างานนั่นเองนะครับที่เป็นรูปกระเป๋านะฮะที่อยู่ทางด้านซ้ายมือนะกดเข้าไปนะครับเมื่อกดเข้ามาแล้วนะครับจะเข้าสู่หน้าต่างแบบนี้ให้เรากดคำว่าสร้างโพสต์รับสมัครงานนะครับกดเข้าไปเลยนะจากนั้นรอสักครู่หนึ่งนะครับจะมีหน้าต่างแบบนี้ให้เรานะครับพิมพ์นะครับว่าเราจะสมัครตำแหน่งอะไรนะครับนะก็พิมพ์เข้าไปนะครับเทสนะไม่ต้องคิดเยอะนะครับเทสนะเทสยืนยันเข้าไปนะคำอธิบายนะครับเราสามารถใส่ได้สูงสุดถึง 5,000 ตัวอักษรนั่นเองก็ไม่ต้องคิดมากนะครับนะเรามาเทสให้ดูก็เทสอย่างเดียวนะครับตำแหน่งที่ตั้งก็สามารถระบุได้นะครับ GPS ไปได้นะครับถ้าไม่ใช้ก็ไม่ต้องยุ่งก็ได้นะครับนะกดยกเลิกไปนะครับก็ไปลองเล่นกันดูนะครับเงินเดือนเท่าไหร่ใส่ไปรวยๆเลย999 ประเภทเงินเดือนนะครับเป็นแบบไหนนะฮะต่อชั่วโมงต่อวันอะไรก็ว่ากันไปนะครับเนี่ยเงินนะจำนวนเงินนะมีเป็นบาทได้ไหมลองเซตดูโอ้เป็น US นะครับก็ไปคำนวณดูนะต่อมานะครับเป็นงานอะไรประจำนะครับหรือพาร์ทไทม์ก็ว่ากันไปนะรับใบสมัครผ่านอีเมลหรือเปล่ากดตรงนี้นะครับเราสามารถใส่อีเมลได้นะเพิ่มรูปภาพก็กดอัปโหลดรูปไปนะครับก็กดเข้าไปกดเรียบร้อยตามนี้เลยนะรอสักครู่หนึ่งนะครับนะระบบจะทำการอัปโหลดรูปภาพนะครับแค่นี้เองง่ายๆนะครับเมื่อเพิ่มนะครับข้อมูลต่างๆในช่องสร้างโพสต์รับสมัครเรียบร้อยแล้วนะครับเราจะโพสต์ก็คือกดที่ขวามือด้านบนสุดได้เลยนะครับปุ่มสีน้ำเงินกดเข้าไปเมื่อกดแล้วนะครับมันจะมีนะครับข้อความขึ้นมาว่าถ้าเราไม่ใส่อะไรนะครับเนี่ยไม่มีตำแหน่งที่ตั้งครับต้องเปิดด้วยโอ้โหนะครับที่ตั้งด้วยนะใส่ไปใส่ไปอะไรดีเอาง่ายๆนะครับกรุงเทพกรุงเทพยืนยันเข้าไปนะครับนะโอเคนะครับกดโพสต์ไปเลยนะครับรอสักครู่หนึ่งนะครับก็จะมีข้อความแบบนี้เด้งขึ้นมานะครับก็กดคำว่าเรียบร้อยไปได้เลยนะครับจากนั้นก็จะมีหน้าต่างแบบนี้ขึ้นมาเราก็กดว่าไม่ใช่ตอนนี้นะครับอยู่ด้านล่างนะครับกดเข้าไปนะครับนะโอเคนะครับประมาณนี้เลยถ้าจะแก้ไขทำไงนะครับกดย้อนกลับไปนะครับกดย้อนไปอีกทีนึงนะครับกดไปที่หน้าหลักสุดนะครับแล้วก็เข้าไปที่ปุ่มเดินนะครับขวามือด้านล่างกดคำว่างานนะครับก็จะมีหน้าต่างแบบนี้ขึ้นมานะครับว่าเราสร้างงานไว้เรียบร้อยแล้วนะครับโอเคนะเราสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับกดเข้าไปดูอีกทีหนึ่งนะครับก็จะมีข้อมูลประมาณนี้เลยนะกดเพิ่มเติมได้ไหมว่ามีอะไรบ้างนะครับสามารถสร้างซ้ำได้นะครับดูฐานะนะครับผู้สมัครก็ได้นะครับนะแต่ถ้าจะปิดทำยังไงนะครับ
ไม่ยากนะครับสังเกตนะซ้ายมือนะครับตรงเมนูนะครับจะมีคำว่าปิดตำแหน่งงานนะครับกดเข้าไปเลยนะครับนะกดเข้าไปนะครับแค่นี้เองนะครับนะก็กดย้อนไปนะครับแค่นี้เองนะก็ที่เราสร้างไว้นะครับก็จะเขียนคำว่าไม่เผยแพร่นะครับนะยังไม่ได้เผยแพร่นั่นเองโอเคนะครับง่ายๆสบายๆแบบนี้นั่นเองก็จบแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าถูกใจก็กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์นะครับถ้าจะติดตามคลิปใหม่ๆก็กด Subscribe แล้วก็สั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ